สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำในการปลูกผักกินเองนะครับเพราะว่าเรามีพื้นที่สวนยางเนี่ยประมาณ5 ไร่ที่นี่นะครับ7 ปีกว่าจะได้กินผลผลิตจากต้นยางนั้นนะครับเราก็ช่วงนี้เราก็ต้องใช้ที่ดินว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ครับฉะนั้นง่ายๆเลยนะครับการปลูกผักเนี่ยนั่นก็คือถั่วผักยาวนะครับนี่คือถั่วพลูนะครับเรามาดูนะครับผลผลิตตอนนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับมันออกมาก็เราก็ได้เด็ดกินเลยนะครับเรามาดูนะครับมันจะมีมดแดงนะครับมีหนอนกินก็ปล่อยให้มันนะครับฉะนั้นการปลูกของถั่วฝักยาวนั้นนะครับแรกๆเลยนะครับก็เราจะทำการเตรียมหลุมนะครับก็คือเราจะขุดหลุมประมาณ30นะครับเตรียมดินก็ทิ้งไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะเพื่อให้ดินกับปุ๋ยมันสลายเข้าด้วยกันนะครับก็แถวนี้นะครับเราจะปลูกประมาณ20 หลุมนะครับ20 หลุมไม่มากนะครับตรงนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับได้แจกให้กับชาวบ้านได้กินเพื่อนๆญาติพี่น้องนะครับเราไม่ได้หวังในการขายนะครับปลูกเพื่อกินนะครับก็จะปลูกทั้งคู่เลยครับในแต่ละหลุมเนี่ยมีทั้งถั่วฝักยาวกับถั่วนี้นะครับถั่วพลูนะครับสองต้นเลยฉะนั้นเทคนิคแล้วก็ในการประหยัดนะครับประหยัดพื้นที่ในที่นี้ก็คือว่าเราก็จะใช้รั้วนะครับรั้วที่ขึงด้วยตาข่ายเนี่ยนะครับในการใส่ของต้นถั่วนะครับเพื่อประหยัดงบประมาณด้วยนะครับฉะนั้นไม่เสียหายอะไรนะครับเราได้กินก็ได้ใช้แบ่งเพื่อนฝั่งนู้นก็ได้กินฝั่งนี้ก็ได้กินนะครับแบ่งกันไปนะครับฉะนั้นเรามาดูขั้นตอนต่อไปในการปลูกนะครับพอดินประมาณ1 สัปดาห์เราเตรียมดินแล้วนะครับแล้วก็เอาเมล็ดถั่วเนี่ยมาหยอดแต่ละหลุม3 เม็ดประมาณนั้นนะครับก็รดน้ำเรื่อยๆนะครับรดน้ำทุกวันก็จนกว่าต้นกล้าจะขึ้นนะครับพองอกก็ประมาณ20 วันประมาณนั้นนะครับแล้วก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ20 วันแรกแล้วก็โรยรอบๆข้างต้นแล้วก็กลบให้มันรดน้ำ2-3 เดือนนะครับก็ได้กินแล้วนะครับได้ผลผลิตฉะนั้นต้นนี้ก็ประมาณ4-5 เดือนแล้วนะครับเราก็ได้กินอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามาเก็บไม่ทันญาติคนที่มาเดินทางนี้ก็ได้เก็บกินนะครับนอกจากนั้นแล้วพืชตระกูลถั่วนะครับเราก็จะได้เก็บเกี่ยวกินพอมาดูว่าพืชตระกูลดินนะครับก็ในใต้ดินก็จะมีตอนนี้เราปลูกมันหวานนะครับมันหวานซึ่งมันหวานเนี่ยเพิ่งปลูกมาเมื่อวานเองนะครับแล้วก็เราจะขุดหลุมนะครับยกร่องนะครับยกร่องตามแนวกลางของระหว่างต้นยางเนี่ยนะครับเป็นร่องยาวตามที่เรามีแรงมากเท่าไหนเราก็ขุดเรื่อยๆนะครับแซมกันไปนะครับเพราะว่าเพื่อที่ทำอย่างนี้นะครับเพื่อให้ดินนั้นมันร่วนสวยแล้วก็หลังจากนี้ครับพอต้นยางโตนะดินก็จะดีนะครับเพราะว่าเราขุดดินบ่อยๆนะครับฉะนั้นมันหวานเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ3 เดือนนะครับก็จะได้กินนะครับการปลูกนะครับช่วงนี้ก็หลังจากที่เราทิ่มไปเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับแล้วก็มาโรยปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องลดมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันฤดูฝนนะครับส่วนนี้นะครับก็คือตะไคร้นะครับตะไคร้แล้วก็ปลูกไว้กินนะครับส่วนนี้ก็มีกี่กอครับ1 2 3 4 5 6 กอนะครับก็คือ6 กอเราปลูกไว้กินนะครับก็ง่ายๆครับตะไคร้เป็นการปลูกที่ง่ายที่สุดนะครับจิ้มที่ไหนมันก็ขึ้นได้ทุกที่นะครับแต่ตะไคร้ที่ดีนั้นก็ต้องเป็นตะไคร้ที่มีหัวโตๆนะครับฉะนั้นต้องใส่ปุ๋ยเป็นประจำนะครับอย่างเช่นเดือนละครั้งเนี่ยต้องดูแลนะครับส่วนนี้นะครับเราก็ใช้ปุ๋ยประมาณ3-4 ครั้งแล้วนะครับก็จะโตประมาณนี้อายุก็ประมาณ8 เดือน9 เดือนนะครับก็ขั้นตอนการปลูกนะครับง่ายๆเลยนะครับวิธีการปลูกนะครับ
เราจะใช้ปลูกแบบทะแยงนะครับ2 ต้นนะครับก็ให้เฉียงประมาณ45 องศานะครับอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็คือหลุมละ2 ต้นจะอยู่แบบนี้นะครับก็รดน้ำปกตินะครับให้มันชุ่มชื้นนะครับพอได้ประมาณ20 วัน1 เดือนแล้วก็ใส่ปุ๋ย ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนนี้นะครับก็จะมีสับปะรดนะครับ เราจะใช้ปลูกแบบห่างๆนะครับ ไม่อยากใช้ปลูกแบบใกล้ชิดเกินนะครับ เพราะว่าแต่ถ้าใกล้ชิดเกินนั้น มันก็ต้องใช้การดูแลยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าห่างๆนั้นเราจะใช้ดูแลสะดวกดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะห่างแต่ต้นก็สมบูรณ์นะครับ เราก็ใช้การปลูกแต่ว่าการเตรียมดินก็สำคัญนะครับเตรียมดินสำคัญก็คือว่าเราใส่ปุ๋ยก้นหลุมนะครับ ในการปลูกนะครับเราก็เอาพันธุ์ทั่วไปนี่แหละก็คือพันธุ์อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์แก้วนะครับของพัทลุงนะครับไปซื้อมาประมาณต้นละ4 บาทนะครับต้นละ4 บาทแล้วก็มาใส่ปกตินะครับก็รดน้ำหลังจากปลูกก็ปล่อยไว้นะครับ หลังจากนั้นประมาณ20 วันนะครับต้นนี้นะครับ20 วันเราก็จะมาขุดรอบต้นนะครับ แล้วก็โรยปุ๋ยนะครับโรย แบบนี้นะครับต้นยางติดหน้านะครับต้นยาง แต่ละอย่างนี้ก็คือแบ่งไว้เป็น3 ส่วนใช่ไหมคะ ยังไงนะครับ กินขายแจก ส่วนนี้นะครับเป็นขายแจกนะครับใช่นะครับ 3 ส่วนทุกอย่างเลย ดูแถวต่อไปนะครับ ก็แถวนี้ครับก็จะเป็นการปลูกมะละกอนะครับมะละกอนั้นมี3 เพศนะครับ เมื่อเราปลูกได้ประมาณต้นเท่านี้นะครับประมาณ1 คืบยังไงนะครับเราก็มาลงดินนะครับ ก็มาลงหลุมนะครับลงหลุมที่เราเตรียมก็ปกตินะครับก็30 คูณ 30ก็ได้นะครับลึก30กว้าง30แล้วก็ใส่ปุ๋ยก้นหลุมนะครับนิดนึงแล้วก็เราก็เอาต้นที่เราปลูกเมื่อกี้ทั้ง4 ต้นนะครับลงหลุมนะครับพอลงหลุมเสร็จแล้วก็รดน้ำปกตินะครับจากนั้นพอมันโตขึ้นนะครับเรามาดูต้นนี้นะครับ พอโตขึ้นประมาณนี้นะครับ เราก็จะรู้แล้วนะครับว่าสามารถแยกเพศได้แล้วนะครับ ว่าต้นไหนเป็นเพศผู้ต้นไหนเป็นเพศตัวเมียต้นไหนเป็นต้นกระเทยนะครับเราสังเกตที่ดอกนะครับมาดูนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้ก็มีประมาณ3 ต้นนะครับตรงนี้จุดนี้แล้วก็เหลือไว้พอเรารู้ว่าต้นที่เราไม่ต้องการก็คือต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียนะครับที่เราต้องการคือต้นกระเทยนะครับฉะนั้นต้นตัวเมียเนี่ยเราจะตัดทิ้งต้นตัวผู้เราก็จะตัดทิ้งนะครับซึ่งตรงนี้ก็เหลือต้นกระเทยนะครับเรามาดูดอกให้ชัดเจนนะครับดอกนี้นะครับเขาเรียกว่าดอกกระเทยนะครับเพราะว่ามันโชว์ขึ้นมาแล้วมันจะมีกรวยนิดนึงแล้วก็เป็นดอกเลยนะครับเรามาดูดอกที่ชัดๆกว่านี้นะครับมาดูกันนะครับดอกต้นกระเทยที่มีดอกที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นกรวยอย่างนี้ครับกรวยขึ้นมาแล้วก็โผล่มานิดนึงหัวมันแล้วก็เวลาลูกออกมาก็จะดกนะครับเมื่อ เราต้องคัดเมล็ดก่อนนะครับ อันนี้ต้องใช้รายละเอียดพอสมควรนะครับในการคัดเมล็ดเพื่อให้ได้เมล็ดที่ดีนะครับ ก็คือว่าเราเอาเมล็ดแล้วก็มาขยำในน้ำนะครับฉะนั้นเราการคัดเลือกคือเมล็ดไหนที่ลอยน้ำนะครับ เราก็ต้องเอาทิ้งนะครับ เอาเมล็ดที่อยู่ที่จมในน้ำนะครับฉะนั้นพอหลังจากนั้นเราก็ตากให้แห้งพอตากให้แห้งเราก็เก็บในตู้เย็นแต่ถ้าเราไม่อยากเก็บในตู้เย็นแล้วก็ไปเพาะเลยนะครับฉะนั้นในการไปเพาะนั้นเราใช้ถุงนะครับถุงดำหรือว่าถุงกรอบแกะถุงใสแบบนี้นะครับใส่ดินฉะนั้นการเตรียมดินในการเพาะปลูกนั้นก็ต้องใช้ดินที่ต้องคัดสรรด้วยนะครับก็คือเอาดินขี้เถ้านะครับแต่ถ้าที่ดีนะครับเอาดินขี้เถ้าแล้วก็มาเขย่าเพื่อให้ได้ดินที่ละเอียดที่สุดนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็หยอดเมล็ดประมาณ4 เมล็ดนะครับในแต่ละถุงนะครับแล้วก็นะครับพอประมาณครับดังนั้นวิธีปลูกนะครับ3-4 สัปดาห์นะครับต้นก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับพิเศษอีกนิดนึงนะครับช่วงนี้นะครับทำจุลินทรีย์เกาะแสงนะครับเพื่อบำรุงอะไรเพื่อให้ดอกมะละกอกับผลมะละกอติดลูกดกนะครับในการใช้นะครับเราก็ต้องไปฉีดนะครับที่ดอกมันนะครับในช่วงรุ่งเช้านะครับก่อนแสงอาทิตย์ขึ้นเพื่อรักษาลูกให้ดกแล้วก็ลูกจะ
เต็มต้นนะครับ สิ่งสำคัญในการปลูกพืชผักกินเองนะครับ เราจะต้องมีใจรักนะครับ ทุกคนมีเวลานะครับเพียงแต่ว่าการบริหารจัดการของแต่ละคนไม่เหมือนกันฉะนั้นแปลงนี้นะครับผมก็จะใช้เวลาช่วงเลิกทำงานนะครับก็ประมาณ4 โมงเย็นมา4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นแล้วก็ช่วงเวลาก่อนไปทำงานก็คือ6 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าก็คือว่าวันละ4 ชั่วโมงนะครับในการมาบริหารจัดการเวลาการปลูกผักในส่วนนี้นะครับฉะนั้นต้องมีใจรักต้องมอบเวลาให้กับพืชผักที่เรารักในการที่จะปลูกผักกินเองนะครับฉะนั้นก็ประกอบการเรียนรู้ไปนะครับปลูกไปเรียนรู้ไปนะครับไม่เสียหายอะไรนะครับฉะนั้นขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะครับ Burn lights chasing the stars. Take me